วันนี้นะคะจะพามาดูกันว่าในกล่องสินค้าที่เราส่งมอบให้ลูกค้านั้นเป็นอย่างไรค่ะวันนี้นะคะจะมาลองสุ่มเช็คดูกันว่าในกล่องนะคะก่อนที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้าเป็นยังไงบ้างว่ามีแพ็คอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะคะมาดูกันเลยค่ะภายในนะคะก็จะมีเป็นใบประกอบเนาะว่าวิธีการประกอบยังไงบ้างเมื่อซื้อสินค้า DIY แล้วก็จะมีใบเทคนิคนะคะอีกใบหนึ่งว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วให้หยอดกาวยังไงนะคะนี่ค่ะภายในนะคะก็จะมีสายยางเติมอากาศ12เส้นขาตั้ง4อันค่ะท่อลงแกนกลางนี้นะคะเป็นของที่จะส่งไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะสินค้าเราจะมีการตรวจสอบเวลาขนส่งไปต่างประเทศนะคะเราก็จะมีแพ็คกิ้งที่ดีเหมือนสินค้าในประเทศเลยค่ะแข็งแรงและสวยงามค่ะแต่สำหรับสินค้าส่งไปต่างประเทศนะคะเราจะบรรจุเป็นกล่องแล้วนำกล่องมาบรรจุอยู่บนพาเลทค่ะพาเลทของเรานะคะจะไม่ใช่ไม้ทั่วไปค่ะพาเลทของเรานะคะจะทำด้วยวัสดุเหล็กที่ทนทานค่ะเพราะว่ารับน้ำหนักสินค้าได้ดีสินค้าจะไม่เสียหายเวลาขนส่งสินค้า O2 Bubbles วันนี้นะคะจะเห็นได้ในหลายๆประเทศทั่วโลกด้วยกันค่ะคุณภาพที่ขายในประเทศไทยและต่างประเทศนะคะจะเป็นสินค้าที่ผลิตมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกค่ะสินค้าของเราตอนนี้นะคะได้เสียงตอบรับที่ดีมากๆคุณภาพสินค้ายอดเยี่ยมแบบนี้สมแล้วกับความเชื่อมั่นของลูกค้าตลอดระยะเวลา10 ปีค่ะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ O2 Bubble ปัจจุบันมี2สูตรค่ะสูตรละเอียดและสูตรหยาบสำหรับลูกค้าที่อยู่ในต่างประเทศอยากจะใช้สินค้าของ O2 Bubbles และต้องการให้เราประกอบให้เลยก็ได้เช่นกันค่ะแผงอันนี้คือแผงใหญ่ค่ะที่เราเตรียมประกอบส่งไปต่างประเทศนะคะเมื่อสินค้าผลิตเรียบร้อยถึงวันกำหนดส่งเราก็จะลำเลียงโหลดขึ้นตู้คอนเทนเนอร์กันค่ะเมื่อโหลดเสร็จครบแล้วเราก็จะมีการเช็คให้เรียบร้อยและปิดตู้ล็อกซีลค่ะรถของเราพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปที่สวิตเซอร์แลนด์กันค่ะพวกเราพร้อมที่จะบริการลูกค้าทั่วโลกค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอเยี่ยมบ้านเรากันนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วนะคะขอบคุณค่ะ